อย่าเรียนกฎหมายคนเดียวถ้าคุณยังไม่อยากล้มการเรียนกฎหมายไม่ใช่การท่องจำแต่คือการเข้าใจเทคนิคที่นักเรียนเก่งกันเขาใช้เทคนิคเรียนกันแบบกลุ่มแต่ไม่ใช่แค่นั่งด้วยกันเฉยๆนะครับต้องจัดระบบกันให้ดีเทคนิคการเรียนแบบกลุ่มนะครับคือการสลับกันอธิบายซึ่งมันแสดงว่าถ้าใครพูดได้เนี่ยแปลว่าเขาเข้าใจหรือเขาอาจจะเล่น Quiz Challenge กันซึ่งทำให้เขาจำสนุกกันมากขึ้นนั่นเองเคล็ดลับอันนี้เขาใช้ Master Guide เป็นฐานต่อมาครับเขาใช้วิธีการบันทึกเสียงตัวเองหรือของเพื่อนนะครับแล้วเขาจะเปิดฟังซ้ำตอนที่เขามีเวลาว่างหรือตอนเดินทางผลลัพธ์มันคืออะไรอย่างแรกเลยครับคือทำให้จำแม่นขึ้นเข้าใจได้เร็วขึ้นและที่สำคัญคือไม่เบื่อลองจัดกลุ่มติวกันดูสิครับและใช้ Master เป็นแกนกลางแล้วคุณจะเข้าใจว่าการเรียนแบบกลุ่มเปลี่ยนชีวิตเด็กนิติได้จริงแชร์ให้เพื่อนที่อยากเรียนด้วยแล้วเริ่มติวไปด้วยกันวันนี้เลย